น้องพายุโพสท่าถ่ายรูปสุดเท่วิถีเน็ตไอดอลตัวน้อยให้ทุกที่คือรันเวย์แม่ยกกรี๊ดหนักมากเมื่อน้องพายุใส่เอี้ยมสุดชีคโพสท่าเท่ๆแบบวิถีเน็ตไอดอลพ่อน็อตยังต้องชิดซ้ายน้องสายฟ้าและน้องพายุลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ซุปตาอย่างชมพู่อารยาดีกรีความฮอตนั้นตามแม่มาติดๆล่าสุดแม่ชมก็ได้เผยภาพของน้องสายฟ้าและน้องพายุในชุดเอี้ยมหลากสีขณะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อกับคุณแม่ให้แฟนๆได้ติดตามกันและที่เรียกเสียงกรี๊ดได้เยอะสุดๆกับท่าโพสของน้องพายุกับรถมอเตอร์ไซค์หน้าร้านที่จ๊าบโดนใจสมกับวิถีเน็ตไอดอลตามรอยคุณแม่มาติดๆแต่ในมือก็ยังไม่ปล่อยไอศครีมเรียกว่ารูปก็ต้องถ่ายขนมก็ต้องกินใช่ไหมจ๊ะน้องพายุ